ไลค์แอนด์แชร์รู้เท่าทันกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์สวัสดีครับไลค์แอนด์แชร์รู้เท่าทันพรบกฎหมายคอมพิวเตอร์คุณผู้ชมครับปัจจุบันมีการใช้โซเชียลมีเดียของคนไทยเนี่ยถือว่าแทบจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันก็ว่าได้หลายๆคนติด Facebook งอมแงมหลายๆคนนี่พูดได้เลยว่าไม่สามารถห่างกับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยและ Facebook นี่เองครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสังคมของคนไทยจึงมีการแฮกเกอร์ข้อมูลในระบบของรหัสผ่านเพื่อนำไปแสวงหาผลประโยชน์ให้ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ Facebook เองควรจะต้องเปลี่ยนรหัสของ Facebook หรือรหัสผ่านต่างๆในแอปพลิเคชันเนี่ยครับทุก3เดือนหรือ6เดือนไม่อย่างนั้นแล้วจะเป็นเหมือนตัวอย่างจากในละครซิทคอมเรื่องนี้ครับฮัลโหลเฮ้ยจริงดิเฮ้ยเต็มเฟซเลยบาสดูเฟซบุ๊กข้าดิโดนแชร์รูปโป๊ไปเพื่อนเต็มเฟซเลยเฮ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยแชร์มาหน่อยดิเฮ้ยบ้าเหรอ เป็นไงโดนแล้วดิก็บอกแล้วให้เปลี่ยนรหัสผ่านด้วยพาสเวิร์ดเนี่ยทุก 3-6 เดือนเป็นไงล่ะเดี๋ยวนี้พวกแฮกเกอร์เยอะๆจะตายเมื่อคราวนี้ต้องทำไงวะโอ้ยรีบไปเปลี่ยนรหัสผ่านนี่เขาแชร์ไปถึงไหนตอนไหนแล้วแอปอื่นล่ะแอปอื่นต้องเปลี่ยนไหมวะทุกแอปเลยครับไม่ใช่แค่ Facebook ครับเปลี่ยนทุกอันเลยที่เป็นรหัสผ่านเพื่อเซฟตี้ตัวเราเองเดี๋ยวรีบเปลี่ยนเลยเนี่ยขอบใจมากนะเว้ยเดี๋ยวก็ก่อนจะเปลี่ยนแชร์ไหมอะไรบ้างเฮ้ยเจ็บทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยอยากได้เอาคนนี้เฮ้ยแชร์มาการใช้สื่อออนไลน์ต่างๆการเข้ารหัสอะไรต่างๆของเราเนื่องจากว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะฉวยโอกาสในการแฮ็กข้อมูล Facebook หรือข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต่างๆของเราเพราะฉะนั้นแนะนำว่าในการตั้งรหัสหรือพาสเวิร์ดต่างๆเนี่ยควรอย่าตั้งรหัสในลักษณะที่สามารถคาดเดาได้ง่ายนะครับคาดเดาได้ง่ายการตั้งรหัสควรจะให้มีทั้งตัวเลขและตัวอักษรนะครับตัวเลขตัวอักษรภาษาไทยภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่สลับกันนะครับเพราะอย่างนี้มันจะน่าจะเป็นการคาดเดายากนะครับแล้วก็ควรเปลี่ยนรหัสบ่อยๆ3 เดือนครั้งหนึ่งหรือ6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับไม่ควรใช้รหัสเดิมๆอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างที่ตัวละครในละครซิทคอมของเราบอกนะครับว่าเราเองนั้นควรจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านในแอปพลิเคชันต่างๆทุก3 เดือนถึง6 เดือนไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือแม้กระทั่งแต่ใน IG ที่คนกำลังนิยมเล่นกันเพื่อเป็นการเซฟข้อมูลของตัวเราเองไม่ให้ผู้ประสงค์ดีเนี่ยมาแฮ็กข้อมูลของเราไปทำให้เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจะต้องช่วยกันไลค์แอนด์แชร์รู้เท่าทันกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์เพื่อที่คนผิดจะได้ไม่ทำผิด